อันนี้จะทำจัดสวนเหรอครับหรือว่าอะไรครับผมขอร้านกาแฟรีสอร์ทอ๋อขอบคุณครับผมเขาเรียกรถโม้ปูนใช่ไหมครับอันนี้รถโม้ปูนเนาะอันนี้เนาะคุณครับจะเสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้ครับนี่ตรงนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้ครับเปิดให้บริการเมื่อไหร่ไม่รู้อันนี้ไม่ทราบไม่ทราบกันนะรถคันหนึ่งได้กี่กระเช้าไม่รู้ครับรู้ไหมครับก็แล้วแต่ที่ว่าเขาสั่งอ๋อแล้วแต่ปริมาณเนาะอ๋อครับผมอันนี้ตรงนี้ก็ต้องใช้รถคันนี้หรือเปล่าครับเวลาพวกขุดดินอะไรต้องใช้รถอันนี้เหรอครับอ๋อเอาอยู่เลยนะคันเดียวนะทำหลายอย่างไงคุณครับผมก็มาตากปูนแล้วก็ไปลงนู่นข้างบนนั้นก็คืออันนี้เนาะเกี่ยขึ้นไปเนาะอ๋อ SK 200ไปดูก็ได้หรอไปดูข้างในก็ได้ที่ไม่ได้ก่อนที่ว่าเรา อ๋อได้ครับผมเปิดเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับตรงนี้เปิดตอนไหนไม่รู้นะพอจะรู้ไหมครับอาจจะเสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้ฮะไม่แล้วเดี๋ยวไปได้